กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป่ามาหมู่เพื่อนเบิร์ดสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมาพอกันอีกแล้วพี่น้องนี่ดูพี่น้องเปิดประตูที่ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องครัวจิตรอครับปิ้งนางเค็มพี่น้องแล้วก็ตำมะฮงผักกับยอดกระถินแล้วก็ผักอันนี้ข้าทองพี่น้องแล้วก็ผักหน่อพี่น้องมีแต่แนวเขากับตำมะฮงครับพี่น้องกินน้ำกันพี่น้องบัดนี้กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องมาครับนางเอกเพิ่นมื้อนี้อยากตำมะฮงเห็นอยู่มือกล้องยาวเข้ามาติกว่าจะรอพี่น้องผักกับก็งามขนาดพี่น้องผักในเฮือนนี่แหละบ่ได้ซื้อดอกพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องบัดนี้กินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องนี่ข้าวเหนียวเห็นอยู่บ่มือกล้อง มือกล้องก็ได้รัดขนาดพี่น้องกินน้ำกันพี่น้องบัดนี้ครับห้าสิท่าเยอะแปะน่ะ จิหล่อ เยอะท่าสิแปะไปคุดมือเท่าพี่น้องเลยเมื่อถ่ายพี่น้องเบิ่ง ถ้าบ่อยใหญ่จะได้นะ เขาพูดดูใช่ไหมพูดไปนะ น่าภาพชัดอยู่บ่มือกล้องมือซ้ายได้เป็นน้องถ่ายให้บักแข่งสั่งอันขาตั้งกล้องยังบ่ได้พี่น้องยังบ่มาขาตั้งกล้องเขาทำนี่น่าเชื่อนาบอนจะลงไปไปนาบอนจะ สุกแสวอ่ะเจ้าตรงนี้ตั้งเต็มถึงแม่หอคือแบบนั้นพักหงอกก็ง่ามเลยพี่น้องเข้ากันขาดขนาดกับตำมะฮงข้างนอกตำเบงนะพี่ห้องตำมะฮงนะบริสุทธิ์ตำเบง เขากินก็เลยต้องไป
จะไปถิบลงกี้ นี่เราก่อนหมกแข็งโอ้ยเกือบตายตกปากเลยขึ้นไม่ได้ก่อนน้ำเลยมั้ง โอ้ยดีเลย เอาไหนลูกเนี่ยตะกี้ดีครับ พยายามลงแล้วก็อาหารเลย นี่นะ คันมือ ข้าวมือมาห้องนี้บาตูพังลาจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องเลยขอบใจ FC ลุงป่าวพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนเด้อพี่น้องที่เขามารับชมคลิปบาตูพังลาวครับเขามากดติดตามเขามากดไลค์กดแชร์บาตูก็ขอบใจหลายๆเลยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คลิปต่อๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อพอมาในหน้าสบายดี